สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็จะมาทัวร์กิจกรรม SPU Giving Day 2025 ร่วมส่งต่อพลังแห่งการให้เพื่อสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันอย่างยั่งยืน โดยเราตกลงกันว่าจะนำของบริจาค SDG ที่ 8 นั่นคือการสนับสนุนการจ้างงาน การบริจาคของเช่นเสื้อผ้าสิ่งของเครื่องใช้ซึ่งเป็นการสนับสนุนการส่งเสริมการจ้างงานบริจาคเงินให้กับองค์กรที่เราฝึกอาชีพทักษะแรงงานหรือช่วยคนว่างงานให้กับสู่ตลาดแรงงานสนับสนุนโครงการที่ช่วยให้ธุรกิจขนาดเล็กและผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงเงินทุนการตลาดหรือการอบรมได้สิ่งของที่เราบริจาคจะเป็นเสื้อผ้าและสิ่งของเครื่องใช้เช่นบริจาคหนังสือบริจาคเสื้อผ้าหรือเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่ได้ใช้แล้วให้กับองค์กรการกุศลในท้องถิ่นสิ่งของช่วยเหลือภัยธรรมชาติร่วมช่วยในแคมเปญช่วยเหลือผู้ประสบภัยเช่นอาหารเสื้อผ้าและสิ่งจำเป็นอื่นๆส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆงานนะคะซึ่งในระหว่างบริจาคก็จะมีกิจกรรมจากทางมหาลัยก็คือกิจกรรมวันฮาโลวีนซึ่งเราได้ร่วมกิจกรรมตักไข่สุ่มของนั่นเองค่ะของที่เราได้มาก็คือเป็นเลโก้ฟองน้ำแล้วก็อิชิตันซึ่งมีค่าธรรมเนียมในการเล่น10 บาทต่อ1ตักค่ะและยังมีบูธกิจกรรมต่างๆทั้งให้ความรู้และความสนุกให้เข้าร่วมนั่นเองค่ะ